พระพัทธากุณฑลเกษาเถรีเอตตคะในฝ่ายผู้ตรัสรู้เร็วพลันพระพัทธากุณฑลเกษาเถรีเป็นธิดาของเศรษฐีในกรุงราชคฤห์บิดามารดาตั้งชื่อให้ว่าภัทราในวันที่นางเกิดนั้นได้มีบุตรของปุโรหิตในกรุงราชคฤห์เกิดในวันเดียวกันนี้ด้วยขณะที่เขาคลอดออกจากครรภ์มารดาได้เกิดเหตุอัศจรรย์คือบรรดาอาวุธทั้งหลายในบ้านของปุโรหิตเองและในบ้านของคนอื่นๆตลอดจนถึงในพระราชนิเวศต่างๆก็เกิดแสงประกายรุ่งโรจน์ไปทั่วพระนครปุโรหิตทราบในบุพนิมิตดีว่าบุตรของตนเกิดเลิกโจรเมื่อเขาโตขึ้นจะต้องทำความเดือดร้อนแก่ชาวเมืองจึงเข้าเฝ้าพระราชาแต่เช้าตรู่กราบทูลความให้ทรงทราบโดยตลอดแล้วทูลเสนอแนะว่าขอพระองค์ได้โปรดรับสั่งให้ประหารชีวิตเขาเสียเพื่อมิให้เป็นภัยแก่ชาวเมืองในอนาคตแต่พระราชาตรัสว่าเมื่อเขาไม่ได้เบียดเบียนเราก็ไม่เป็นอะไรอย่าไปฆ่าเขาเลยปุโรหิตจึงเลี้ยงบุตรต่อไปโดยตั้งชื่อให้ว่าสัตตุกะสัตตุกะเมื่อโตขึ้นอยู่ในวัยเด็กนายสัตตุกะก็ได้ตาช่องย่องเบาลักขโมยทรัพย์และสิ่งของมีค่าน้อยบ้างมากบ้างตามแต่จะได้มาเป็นเครื่องเลี้ยงชีพจนได้ชื่อว่าไม่มีบ้านหลังใดที่ไม่ถูกย่องเบาหรือลักขโมยเลยความเดือดร้อนของชาวเมืองทราบไปถึงพระราชาจึงรับสั่งให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกุมโจรชั่วนั้นให้ได้พวกเจ้าหน้าที่ทั้งหลายจึงออกติดตามสืบหาจนจับตัวได้แล้วนำมาถวายพระราชาเพื่อทรงวินิจฉัยตัดสินโทษพระราชารับสั่งให้โบยโจรพร้อมทั้งนำตัวตะเวนออกไปตามถนนให้ทั่วทั้งพระนครแล้วจึงนำออกไปประหารที่เหวสำหรับทิ้งโจรนั้นขณะนั้นนางภัทธาธิดาเศรษฐีมีอายุย่างเข้าวัย16 ปีมีรูปร่างสวยงามบิดามารดาจึงระวังรักษาให้อยู่บนปราสาทชั้นที่7ให้หญิงรับใช้1 คนคอยดูแลรับใช้นางก็เป็นธรรมดาของหญิงสาวในวัยนี้ย่อมมีความฝักใฝ่ในชายหนุ่มดังนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่นำโจรหนุ่มมาตระเวนทางบ้านของนางพอนางเปิดหน้าต่างมองลงไปเห็นโจรเท่านั้นก็เกิดจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ในตัวโจรทันทีแล้วคิดว่าชาตินี้ถ้าไม่ได้โจรหนุ่มมาเป็นคู่ครองก็จะไม่ขอมีชีวิตอยู่และรู้ว่าเจ้าหน้าที่กำลังนำโจรไปประหารความรู้สึกของนางเหมือนกำลังสูญเสียสามีสุดที่รักความทุกข์โศกเศร้าเสียใจสุดจะห้ามก็ตามมาฝ่ายสาวใช้เห็นเช่นนั้นจึงรีบแจ้งแก่เศรษฐีผู้เป็นบิดามารดาทราบโดยด่วนฝ่ายบิดามารดาของนางพอมาถึงก็ได้ไต่ถามความจากปากของธิดาว่าถ้าไม่ได้โจรหนุ่มคนนี้มาเป็นคู่ก็จะไม่ขอมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วก็นอนกิ้งเกือกอยู่บนเตียงนอนนั้นบิดามารดาจึงพูดอ้อนวอนว่าภัทธาลูกแม่อย่าทำอย่างนี้เลยอีกไม่นานเจ้าก็จะได้สามีที่มีทรัพย์สมบัติและชาติสกุลเสมอกันนางตอบว่าคุณแม่คะดิฉันไม่ต้องการชายอื่นถ้าไม่ได้ชายคนนี้
จะขอตายดีกว่าบิดามารดาทั้งสองช่วยกันพูดอ้อนวอนอยู่เป็นเวลานานแต่ก็ไม่เป็นผลด้วยความรักและห่วงใยในลูกสาวจึงติดสินบนเจ้าหน้าที่ด้วยทรัพย์จำนวน1,000 กหาปณะขอไถ่ชีวิตโจรหนุ่มคนนั้นโดยให้นำมาส่งที่บ้านของตนฝ่ายเจ้าหน้าที่ราชบุรุษทั้งหลายรับทรัพย์ไปแล้วทำเป็นถ่วงเวลารอจนมืดค่ำจากนั้นได้นำโจรหนุ่มคนนั้นมามอบให้แก่เศรษฐีแล้วนำนักโทษอีกคนหนึ่งไปประหารชีวิตแทนแล้วกราบทูลพระราชาว่าฆ่าโจรสัตตุกะเรียบร้อยแล้วเศรษฐีรับตัวโจรหนุ่มสัตตุกะไว้แล้วให้อาบน้ำชำระร่างกายและมอบเสื้อผ้าชั้นดีสวมใส่พร้อมทั้งอาภรณ์เครื่องประดับชั้นดีต่างๆนำไปยังปราสาทลูกสาวของตนทำพิธีส่งตัวให้เป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้วบิดามารดาทั้งสองก็กลับไปยังที่พักของตนโจรสัตตุกะมีความสุขอยู่ในบ้านของเศรษฐีซึ่งมีให้พรั่งพร้อมทุกอย่างได้ทั้งภรรยาที่แสนสวยทรัพย์สินเงินทองก็มีให้ใช้อย่างสุขสบายไม่ขัดสนการงานก็มีคนรับใช้ทำให้ไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายใดๆทั้งสิ้นแต่เขาก็อยู่ได้ไม่นานเพราะติดนิสัยสันดานโจรอดที่จะทำชั่วไม่ได้เขาจึงคิดวางแผนฆ่าภรรยาเพื่อนำเครื่องประดับอันมีค่านั้นไปขายแล้วนำเงินมาหาความสุขด้วยการดื่มสุราแล้วเขาก็เริ่มดำเนินการตามแผนด้วยการแสดงกิริยาให้ภรรยาพอใจแล้วกล่าวว่าน้องหญิงการที่พี่รอดชีวิตจากการถูกประหารอย่างหนึ่งและการที่ได้มาแต่งงานอยู่กับน้องหญิงอีกอย่างหนึ่งก็ด้วยอานุภาพของเทวดาที่สิงสถิตอยู่ณภูเขาทิ้งโจรเพราะพี่ได้บนบานศาลกล่าวบวงสรวงกับท่านไว้แล้วขณะนี้ก็สำเร็จสมประสงค์ทั้งสองประการแล้วพี่เห็นควรว่าจะทำการแก้บนเครื่องพลีกรรมแก่เทวดานั้นขอให้น้องหญิงจงจัดเครื่องพลีกรรมสังเวยให้พร้อมแล้วประดับเครื่องอาภรณ์ให้สวยงามไปร่วมทำพลีกรรมที่ภูเขาทิ้งโจรกับพี่นั้นเถิดฝ่ายนางพัฒนาด้วยความรักสามีสุดหัวใจจึงเห็นชอบเชื่อตามคำสามีทุกประการโดยให้ทาสชายหญิงจัดเครื่องพลีกรรมเรียบร้อยแล้วขึ้นนั่งรถคันเดียวกับสามีไปยังเหวที่ทิ้งโจรเมื่อมาถึงเชิงเขาโจรสัตตุกะก็บอกกับภรรยาว่าให้เหล่าบริวารที่ติดตามนั้นกลับไปก่อนเราสองคนเท่านั้นที่จะขึ้นไปทำพลีกรรมเมื่อบริวารแยกทางกลับไปแล้วก็ช่วยกันถือเครื่องสักการะสังเวยขึ้นไปบนยอดเขานางพัฒนารู้สึกมีความสุขและความอิ่มใจที่ได้ช่วยกิจของสามีและได้โอกาสมาทัศนาโลกภายนอกแต่พอมาถึงยอดเขาโจรสัตตุกะก็พูดกับนางด้วยเสียงอันแข็งก้าวเด็ดขาดว่าพัฒนาเจ้าจงเปลื้องผ้าห่มออกแล้วถอดเครื่องประดับทั้งหมดมัดห่อรวมกันไว้เดี๋ยวนี้นางพัฒนาได้ฟังคำและเห็นกิริยาของสามีเปลี่ยนไปเช่นนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกละล่ำละลักถามสามีกลับไปว่านายจ๋าดิฉันทำอะไรผิดหรือสามีตอบว่านางหญิงโง่ความจริงเราจะควักตับกับหัวใจของเจ้าถวายแก่เทวดาที่นี่แล้วยึดเอาเครื่องอาภรณ์ของเจ้าทั้งหมดไปใช้จ่ายหาความสุข
นางพัฒนาจึงตอบกลับไปว่า นายจ๋าก็ทั้งตัวดิฉันกับเครื่องประดับทั้งหมดนี้เป็นของท่านอยู่แล้วทำไมท่านจะต้องฆ่าฉันเพื่อยึดเครื่องประดับด้วยเล่าแม้นางจะอ้อนวอนชี้แจงอย่างไรโจรโง่ใจร้ายก็ไม่ยอมรับฟังนางตั้งหน้าแต่จะฆ่านางเพื่อเอาเครื่องประดับอย่างเดียวนางตกอยู่ในสถานการณ์จนตอกมองเห็นความตายอยู่แค่เอื้อมจึงรวบรวมสติแล้วคิดว่าขึ้นชื่อว่าปัญญาที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนั้นมิได้มีไว้เพื่อต้มแกงกินแต่มีไว้เพื่อพิจารณาหาหนทางดำเนินชีวิตและแก้ปัญหาชีวิตเราควรจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดเมื่อนางคิดดังนั้นแล้วจึงกล่าวกับสามีโจรชั่วว่าเอาละนายจ๋าวันที่ท่านถูกราชบุรุษเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจับกุมพาลาดตระเวนประจานไปทั่วเมืองก่อนจะนำมาประหารที่ภูเขาทิ้งโจรนี้ดิฉันได้อ้อนวอนบิดามารดาให้สละทรัพย์เป็นอันมากเพื่อถ่ายชีวิตท่านแล้วนำมาแต่งงานกับดิฉันแต่ดิฉันก็มีความรักต่อท่านอย่างสุดหัวใจวันนี้ท่านสามีประสงค์จะฆ่าดิฉันให้ได้เพื่อต้องการเครื่องประดับแต่ก็ไม่เป็นไรก่อนที่ดิฉันจะตายขอให้ดิฉันได้แสดงความรักต่อท่านเป็นครั้งสุดท้ายสักหน่อยเถิดเพราะเป็นโอวาทสุดท้ายที่จะได้ใกล้ชิดท่านขอให้ท่านจงยืนตรงนั้นแล้วดิฉันจะขอสวมกอดท่านทั้งสี่ทิศและหลังจากนั้นท่านก็จงประหารดิฉันเถิดโจรชั่วสัตตุกะเห็นกิริยาอาการและฟังคำของนางดูเป็นปกติสมจริงจึงอนุญาตให้นางกระทำตามที่ขอแล้วไปยืนตรงที่นางบอกบนยอดเขาในขณะนั้นนางพัฒนาผู้เป็นภรรยาได้ทำการประทักษิณเดินเวียนขวารอบสามี3 รอบแล้วไหว้ทั้ง4 ทิศพร้อมกับกล่าวว่านายจ๋านี่เป็นการเห็นท่านครั้งสุดท้ายนับต่อแต่นี้การที่ดิฉันจะได้เห็นท่านและท่านจะได้เห็นดิฉันก็คงไม่มีอีกแล้วเมื่อกล่าวจบนางก็เข้าสวมกอดข้างหน้าแล้วก็เปลี่ยนมากอดข้างหลังขณะที่โจรชั่วเผลอตัวอยู่นั้นนางได้ผลักโจรตกลงไปในเหวร่างของโจรชั่วแหลกเหลวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจบชีวิตอันชั่วร้ายของเขาที่เหวทิ้งโจรนั้นฝ่ายนางพัฒนาหลังจากผลักโจรชั่วสามีตกลงไปในเหวแล้วคิดว่าถ้าเรากลับบ้านไปบิดามารดาก็จะถามว่าสามีเจ้าหายไปไหนถ้าเราบอกความจริงว่าเราฆ่าเขาตายแล้วก็จะพากันประณามติเตียนว่านางเด็กดื้อเจ้าอ้อนวอนพ่อแม่ให้เสียทรัพย์เพื่อไถ่ชีวิตโจรเอามาทำเป็นผัวแต่พอได้เขามาแล้วกลับฆ่าเขาให้ตายเจ้าทำอย่างนี้ได้อย่างไรแม้เราจะบอกเขาว่าต้องการฆ่าดิฉันเพื่อต้องการเครื่องประดับท่านทั้งสองก็จักไม่เชื่อเราเมื่อเป็นเช่นนั้นเราไม่ควรกลับไปบ้านควรจะไปบวชในสำนักใดสำนักหนึ่งดีกว่าครั้นนางพัฒนาคิดดังนี้แล้วก็ทิ้งห่อเครื่องประดับไว้บนยอดเขานั้นแล้วเดินลงจากภูเขาไปเดินลัดเลาะไปตามป่าได้พบสำนักของพวกนิคร
คือนักบวชนอกพระพุทธศาสนา ขอบรรพชาในสำนักนั้นฝ่ายพวกนิครนถามนางว่าจะบวชโดยวิธีไหนนางจึงตอบว่าวิธีใดที่จัดว่าเป็นสิ่งสูงสุดในสำนักของท่านก็ขอให้ดิฉันบรรพชาด้วยวิธีนั้นนั่นแหละพวกนิครนจึงเอาก้านตาลถอนผมของนางจนหมดศีรษะถือว่าเป็นวิธีบวชที่สูงสุดของสำนักเมื่อนางบวชแล้วผมที่งอกขึ้นมาใหม่ก็ม้วนกลมเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่เหยียดยาวเหมือนเดิมดังนั้นนางจึงได้ชื่อว่ากุณฑลเกษาเมื่อนางบวชแล้วได้ศึกษาศิลปวิทยาการต่างๆในสำนักนั้นจนจบสิ้นนางเห็นว่าสำนักนี้ไม่มีศิลปวิทยาที่สูงไปกว่านี้อีกแล้วจึงออกเที่ยวแสวงหาบัณฑิตผู้รู้ทั้งหลายแล้วขอศึกษาในสิ่งที่บัณฑิตเหล่านั้นรู้ทั้งหมดนางเที่ยวแสวงหาบัณฑิตด้วยการโต้วาทะโดยวิธีใช้กิ่งว่าปักบนกองทรายแล้วประกาศว่าถ้าผู้ใดสามารถจะโต้วาทะกับเราก็จงเหยียบกิ่งว่านี้โดยมีข้อตกลงกันว่าถ้าผู้ที่โต้วาทะชนะนางเป็นฆรหัสถ์นางก็จะขอยอมเป็นทาสรับใช้แต่ถ้าผู้โต้วาทะชนะเป็นนักบวชนางก็จะขอบวชเป็นศิษย์ในสำนักนั้นนางถือกิ่งว่าเที่ยวประกาศโต้วาทะไปตามหมู่บ้านตำบลต่างๆชาวบ้านพอได้ทราบข่าวว่านางพัฒนามาบ้านของตนก็พากันหลีกหนีไปเมื่อนางเข้าไปถึงตำบลใดก็จะปักกิ่งว่าบนกองทรายแล้วนั่งรอผู้ที่รับคำท้ามาเหยียบกิ่งว่าของนางบางตำบลนางรอถึง7 วันก็ไม่มีผู้ใดกล้ามาเหยียบกิ่งว่าของนางเลยนางจึงต้องถอนกิ่งว่าแล้วหลีกต่อไปที่อื่นนางได้ถือกิ่งว่าท่องเที่ยวไปโดยทำนองนี้จนได้ชื่อใหม่ว่านางจำพุปริภาชิกาหมายถึงนางปริภาชิกาหมายว่าครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวันกรุงสาวัตถีฝ่ายนางกุณฑลเกษาก็เดินทางมาถึงกรุงสาวัตถีแล้วปักกิ่งว่าบนกองทรายประกาศท้าโต้วาทะเหมือนเดิมแล้วออกไปหาอาหารบริโภคขณะนั้นพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรเดินผ่านมาเห็นเด็กๆกำลังยืนลุมล้อมดูกิ่งว่าบนกองทรายพร้อมกับวิจารณ์กันเซ็งแซ่จึงเกิดความสงสัยเข้าไปถามเด็กๆและได้ทราบความโดยตลอดแล้วจึงบอกกับเด็กๆว่าเจ้าหนูทั้งหลายถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าจงเหยียบกิ่งว่านั้นเถิดพวกกระผมกลัวขอรับพระคุณเจ้าไม่ต้องกลัวหรอกพวกเจ้าเป็นคนเหยียบเราจะเป็นผู้แก้ปัญหาเองเด็กบางพวกไม่กล้าบางพวกก็กลัวกล้าแต่ผลที่สุดก็ช่วยกันเหยียบกิ่งว่าและกองทรายนั้นจนกระจัดกระจายนางจำพุปริภาชิกามาเห็นแล้วก็ดุต่อว่าเด็กเหล่านั้นแต่พอเด็กๆบอกว่าพระคุณเจ้ารูปนั้นใจให้เหยียบนางจึงเข้าไปถามพระเถระว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญท่านจักโต้วาทะถามปัญหากับดิฉันหรือใช่แล้วน้องหญิง
ระเถระตอบนางฟังคำของพระเถระแล้วคิดว่าเราควรจะให้ชาวพระนครสาวัตถีได้รู้กำลังปัญญาของเราว่ายิ่งใหญ่หาผู้เทียมทานไม่ได้จึงแจ้งให้ชาวเมืองมาชมมาฟังกันให้มากๆชาวพระนครพอทราบข่าวดังนั้นต่างก็พากันไปห้อมล้อมจนแน่นขนาดลำดับนั้นพระเถระได้ให้โอกาสแก่นางชัมพุปริภาชิกาเป็นผู้ถามปัญหาขึ้นก่อนนางก็ถามศิลปวิทยาที่ตนเรียนรู้มาตามลัทธิของตนถามจนหมดความรู้ที่นางมีอยู่พระเถระก็ตอบแก้ได้ทั้งหมดนางก็ตกใจเพราะไม่เคยถามใครมากอย่างนี้มาก่อนเลยจึงนั่งเฉยอยู่พระเถระจึงกล่าวว่าท่านถามเราหมดแล้วต่อไปเราจะขอถามท่านบ้างถามเถิดพระคุณเจ้าที่ชื่อว่าหนึ่งนั้นคืออะไรพระคุณเจ้าดิฉันไม่ทราบเจ้าข้านางชัมพุปริภาชิกายอมพ่ายแพ้ต่อพระเถระด้วยปัญหาเพียงข้อเดียวเท่านั้นนางหมอบลงกราบแทบเท้าพระเถระขอศึกษาวิชาพุทธมนต์ในพระพุทธศาสนาพร้อมทั้งขอบรรพชาและถึงพระเถระเป็นสารณะแต่พระเถระบอกว่าขอให้นางถึงพระพุทธองค์เป็นสารณะเถิดแล้วพานางไปยังพระเชตวันมหาวิหารนำเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคพระพุทธองค์ทรงทราบจิริยาอัธยาศัยของนางดีแล้วจึงตรัสพระธรรมเทศนาคาถาภาสิทธิ์ว่าผู้ใดกล่าวคาถาที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์แม้ 1,000 คาถาผู้กล่าวคาถาที่ประกอบด้วยประโยชน์แม้เพียงคาถาเดียวยังผู้ฟังให้สงบระงับได้ชื่อว่าประเสริฐกว่าแลพอจบพระธรรมเทศนาคาถาภาสิทธิ์ทั้งที่นางกำลังยืนอยู่นั้นนางไม่ทันจะนั่งลงก็ได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายในขณะนั้นแล้วกราบทูลขอบรรพชาพระพุทธองค์ทรงอนุญาตแล้วส่งนางให้บวชในสำนักภิกษุณีสงฆ์เมื่อนางบวชแล้วได้ชื่อว่ากุณฑลเกษาเถรีภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่าพระนางกุณฑลเกษาเถรีนี้ยิ่งใหญ่จริงหนอบรรลุพระอรหัตผลในเวลาจบคาถาเพียง4 บาทพระศาสดาทรงปรารภเหตุนี้จึงทรงสถาปนาพระภัททากุณฑลเกษาเถรีในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้ตรัสรู้เร็วพลัน